ณตอนนี้รถไฟฟ้าก็ได้เป็นที่แพร่หลายในเมืองไทยอย่างมากไม่ว่าจะกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ารถไฟฟ้าเรียกได้ว่ามาแรงสุดๆไปเลยละครับแต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีเสมอไปครับรถไฟฟ้านั้นมีข้อเสียหลายด้านอยู่ในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้อเสียหลักๆของรถไฟฟ้ากันครับปัญหาการชาร์จณปัจจุบันนะครับจุดชาร์จยังไม่ได้มีมากมายเท่าปั๊มน้ำมันที่หาเติมได้ง่ายมากทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นการจะขับรถไปไหนมาไหนระยะทางเยอะๆก็ต้องวางแผนกันให้ดีกันก่อนนะครับแต่จุดชาร์จน้อยก็อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กครับเพราะหลายคนมองว่ารถไฟฟ้าสามารถชาร์จที่บ้านได้แต่ในกรณีที่จำเป็นต้องชาร์จนอกบ้านจริงๆนะครับการที่จุดชาร์จไม่เพียงพอบางทีระบบจองคิวชาร์จล่วงหน้าก็อาจจะลำบากพอสมควรครับ เพราะจะมีบางกรณีนะครับที่คิวชาร์จรอยาวเป็นหางว่าวจากดึกยันเช้าเช้ายันบ่ายบ่ายยันเย็นวนลูปกันไปครับแล้วแต่ว่าที่ไหนความต้องการชาร์จไฟมากน้อยขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นจะเดินทางไปไหนมาไหนวางแผนให้ดีครับและอย่าลืมจองล่วงหน้าครับข้อเสียต่อไปนะครับของรถไฟฟ้าก็คือการที่รถไฟฟ้านะครับมันผลิตออกมาจำนวนเยอะมากๆเพื่อทำให้เพียงพอต่อความต้องการลูกค้าที่เพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้เพื่อนำมาผลิตแบตเตอรี่นั้นก็มีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้โลกร้อนครับเพราะวัตถุดิบหลักที่จะนำมาผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้นก็จะประกอบไปด้วยลิเธียมโคบอลต์และก็นิกเกิลในการที่จะได้เจ้า3สิ่งนี้มาก็จำเป็นนะครับที่จะต้องขุดเหมืองขนาดใหญ่แล้วก็แทบไม่ต่างอะไรจากการขุดเพื่อเจาะแร่ถ่านและก๊าซธรรมชาตินั่นเองครับซึ่งก็ไม่ค่อยเป็นผลดีกับธรรมชาติสักเท่าไหร่ลิเธียมนะครับนั่นคือพลังงานสิ้นเปลืองที่สามารถทำให้นำมาใช้เป็นพลังงานหมุนเวียนได้ซึ่งหลายคนคาดว่านี่คืออุตสาหกรรมน้ำมันยุคใหม่จริงอยู่นะครับที่เมื่อเราใช้พลังงานสะอาดมาชาร์จรถไฟฟ้าของคุณมันมีส่วนช่วยในการทำให้ลดโลกร้อนถูกไหมครับแต่อย่าลืมคำนึงถึงขั้นตอนการนำมาผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของรถคุณด้วยนะครับว่าส่งผลกับธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนการผลิตลิเธียมนั้นนะครับส่งผลเสียกับดินและอากาศเป็นอย่างมากจากสารเคมีสีสันสวยงามเหล่านี้ครับอ้างอิงจาก A Report by Friends of Earth เขาได้บอกว่าเมื่อการทำเหมืองลิเธียมนี้ได้เริ่มขึ้นมันคือการขโมยทรัพยากรทางน้ำของสถานที่นั้นๆเพราะการผลิตลิเธียมจากวิธีระเหยนั้นใช้น้ำอย่างมากมหาศาลรีพอร์ตนะครับคาดการณ์ว่าต้องใช้น้ำถึง 2.2 ล้านลิตรในการผลิตลิเธียมแค่ 1 ตันและการใช้น้ำในจำนวนมากขนาดนี้หลายชุมชนและหมู่บ้านก็ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้าอย่างเขตชุมชนโทโคนาวทางตอนเหนือของประเทศชิลีครับที่เมื่อมีการทำเหมืองลิเธียมนี้ขึ้นมาน้ำที่ชาวบ้านจะต้องใช้ในการทำฟาร์มมันก็ไม่สามารถใช้ได้ครับมีหนำซ้ำน้ำที่ใช้ในการผลิตลิเธียมนั้นเป็นน้ำที่ปนเปื้อนไม่สามารถนำไปทำการเกษตรใดๆได้ไม่ต้องพูดถึงสภาพดินและสภาพแวดล้อมในบริเวณนั้นๆครับสารปนเปื้อนจะกระเด็นไปทั่วพื้นที่ทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้เลยครับไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศชิลีเท่านั้นครับเพื่อนบ้านเราจีนอีกหลายประเทศทั่วโลกก็มีการทำเหมืองแร่ลิเธียมมาผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV ครับนอกจากปัญหาในการผลิตแบตนะครับที่ไม่เป็นผลดีต่อธรรมชาติแล้วนั้นการจะทิ้งและรีไซเคิลแบตเตอรี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันเพราะเมื่อรถไฟฟ้าเหล่านี้ถึงอายุไขการจะละทิ้งแบตเตอรี่เหล่านี้ถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆครับต้องทำอย่างถูกวิธีมิเช่นนั้นจะทำให้ไฟไหม้แบตเตอรี่ของรถคันนั้นณปัจจุบันนะครับมีการวางแผนที่จะรีไซเคิลแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ขั้นตอนในการทำนั้นรถแต่ละคันก็จะแตกต่างกันออกไปแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้รถและการจะนำมารีไซเคิลนั้นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์เพราะแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆก้อนบางคันมีเป็นพันบางคันมีหลักหมื่นแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันออกไปครับทำให้ยากต่อการชำแหละและนำมารีไซเคิลในที่สุดครับต่อจากเรื่องของการที่รถไฟฟ้านั้นยังมีข้อจำกัดทางการรีไซเคิลคุณรู้หรือไม่ครับว่าถ้ารถไฟฟ้าของคุณเกิดไฟไหม้แล้วนั้นเป็นการยากมากๆครับที่จะดับไฟได้ทันเวลาเพราะส่วนใหญ่เมื่อแบตไหม้แล้วนั้นก็แทบจะมอดแทบทั้งคันกันเลยทีเดียวครับมาร์ค เฮมิงสันประธานบริษัท Electric Vehicles Canberra ประเทศออสเตรเลียได้ให้สัมภาษณ์กับ ABC News ว่าเมื่อเกิดไฟไหม้กับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามันจะก่อให้เกิด thermal runaway ของแบตเตอรี่ที่ต่อกันอยู่และทำให้มันค่อยๆไหม้อย่างต่อเนื่องทีละลูกครับ
จริงอยู่ครับที่รถไฟฟ้าสมัยใหม่บางรุ่นจะมีเคสแบตเตอรี่ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันปัญหานี้แต่การที่รถยนต์ไฟฟ้าสามารถชาร์จได้ตามบ้านเรือนถ้ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจริงๆก็ยากต่อการควบคุมครับเกรกแมคคอนวิลจาก United Firefighters Union นะครับของออสเตรเลียเผยว่าจริงอยู่นะครับที่โอกาสที่รถไฟฟ้าจะไหม้นั้นเป็นไปได้น้อยกว่ามากเมื่อเทียบกับรถสันดาปแต่เมื่อไหม้แล้วนั้นจะดับยากของจริงครับรถยนต์นะครับสันดาป1คันถ้าไหม้จะต้องใช้น้ำประมาณ 1,100 ถึง 1,400 ลิตรแต่รู้หรือไม่ครับว่าถ้ารถยนต์ไฟฟ้าไหม้นั้นจะต้องใช้น้ำถึง 30,000 ลิตรกันเลยทีเดียวครับโอ้แม่เจ้าคำถามหลังจากนั้นครับที่คุณเกรกตั้งขึ้นมาก็คือจะเอาน้ำมาจากไหนเพื่อดับไฟได้ทันเวลาหรือถ้าดับไฟได้แล้วน้ำที่ปนเปื้อนเหล่านั้นจะต้องเอาไปไว้ไหนและรถไฟฟ้าที่มอดยังคงปล่อยสารเคมีที่หลงเหลือออกมาจะเอาไปจอดในพื้นที่ปิดพื้นที่ควบคุมได้ที่ไหนนอกจากหลายปัญหาทั้งเรื่องการกักเก็บรถไฟฟ้าที่ไหม้และสารเคมีที่รั่วไหลนะครับนักดับเพลิงยังต้องเสี่ยงกับการปนเปื้อนที่เรียกว่า cobalt poisoning ที่อาจมีผลถึงชีวิตกับนักดับเพลิงเมื่อโคโบลต์เข้าไปในร่างกายเป็นจำนวนมากครับและนั่นนะครับก็คือข้อเสียหลักๆของรถยนต์ไฟฟ้าจริงอยู่นะครับที่การชาร์จพลังงานไฟฟ้าณปัจจุบันถูกกว่าการที่คุณเอาเงินไปเติมน้ำมันในการขับรถมันสามารถประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์ของคุณได้มากครับแต่ถ้าคุณจะบอกว่ารถไฟฟ้าของคุณสะอาดสีเขียวและรักโลกอย่าลืมเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ในรถไฟฟ้าของคุณด้วยนะครับผมทำจาก ID Group Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ